สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์นะคะแม่แต่ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ก่อนรับชมคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะชวนมาถักกระเป๋าสะพายข้างใบเล็กด้วยลายเก๋ๆนะคะแม่แต่ก็ได้ประยุกต์เอาทั้งลายถักพื้นฐานประกอบด้วยการถักโซ่ถักควักธรรมดาถัก F หรือพอหนึ่งคอแล้วก็ลายถักเป็นตัวลายกะหรี่ปั๊บตัวนี้นะคะเป็นลายที่ฮิตและชื่นชอบกันมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะคะเนื่องจากเป็นลายที่สวยน่ารักนะคะสำหรับวันนี้ไหมที่ใช้ในการถักมันจะใช้ไหมเส้นประมาณ 2.5 มิลนะคะแล้วก็ใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 7ในการถักนะคะเรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะชิ้นนี้ที่แม่แต่ถักแม่แต่จะถักเป็นใบขนาดเล็กประมาณ7นิ้วนะคะเป็นสะพายด้านข้างขนาดเล็กก็จะถักขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด30โซ่แต่ถ้าใครต้องการกระเป๋าสะพายใบขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ช่วงลายละ3หลักนะคะ1ช่วงลายเราจะนับตรงช่วงลายของตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะ1ช่วงลายจะใช้1 2 3ก็คือ3หลักนะคะดังนั้นถ้าใครจะถักขยายขนาดก็บวกเพิ่มไปทีละ3โซ่นะคะเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะคะวิธีการถักโซ่เริ่มต้นของแม่แต่จะพันเข็มมา2รอบจับปมไว้แล้วเกี่ยวไหมลอดห่วงโซ่แบบนี้นับเป็นโซ่ที่1นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะถักโซ่เริ่มต้นขึ้นมา30โซ่จากนั้นนะคะให้เราถักควักธรรมดาขึ้นไป3รอบเริ่มต้นนะคะควักธรรมดาแถวแรกให้มาแทงเข็มที่โซ่ที่2นะคะแทงเข็มจากนั้นก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถักลอด2ห่วงแบบนี้นะคะตรงนี้จะไปช้าสำหรับมือใหม่นะคะแบบนี้นะคะถักควักธรรมดาโซ่ละ1ครั้งไปจนสุดแถวนะคะไปจนถึงโซ่ที่เราเริ่มต้นไว้เลยนะคะแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนสุดแถวแล้วที่โซ่แรกตรงนี้นะคะให้ถักควักธรรมดาลงไปเพิ่มอีก2ครั้งรวมโซ่ตรงนี้ถักไป3หลักด้วยกันนะคะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ให้ถักควักธรรมดาวนกลับนะคะแบบนี้ค่ะขาถักวนกลับถักรวบปลายไหมไปด้วยเลยนะคะแล้วก็จะแทงเข็มผ่านไหม2เส้นนะคะจากที่ถักไปรอบแรกแทงเข็มผ่านเพียงแค่เส้นเดียวนะคะถักวนกลับไปจนถึงควักธรรมดาหลักแรกก็จะเป็นการครบ1รอบนะคะถักมาจนครบรอบแถวหลักสุดท้ายจะอยู่ที่โซ่เดียวกันกับหลักแรกของแถวนะคะก็จะมี3หลักในโซ่นี้พอดีขึ้นแถวต่อไปให้เราถักวนต่อไปได้เลยนะคะแทงเข็มไปที่2เส้นโซ่บนหลักแรกแล้วถักควักธรรมดาต่อไปได้เลยนะคะแบบนี้นะคะถักควักธรรมดาต่อไปได้เลยหลักละ1ครั้งทุกหลักเลยนะคะที่มุมทั้ง2ข้างของกระเป๋าก็
ถักหลักละ1 ครั้งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะให้ด้านข้างขึ้นไปเป็นทรงตรงของกระเป๋าแล้วเราจะไม่ได้ขยายด้านข้างแล้วดังนั้นหลักที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ต้องเพิ่มหลักแล้วนะคะถักแบบนี้วนต่อไปเลย2 รอบนะคะรวมกับรอบแรกก็จะเป็น3 รอบพอดีพอมาถึงตำแหน่งตรงนี้ก็ถักวนไปเลยเหมือนกันนะคะเมื่อถักวนมาจนได้ครบ3 รอบแล้วนะคะตรงนี้จะเป็นแต่ไม่ได้ใส่ตัวมาร์กไว้นะคะ1 2 3ถักวนจนได้ครบ3 รอบแล้วแถวต่อไปแถวที่4นะคะถักควักธรรมดาที่หลักแรก1 ครั้งจากนั้นก็ถักโซ่ต่อขึ้นไปอีก3 ครั้งแล้วพันเข็มนะคะข้ามไป1 หลักข้าม1 หลักตรงนี้นะคะไปถักพอ1 คอลงไปนะคะแบบนี้นะคะออกมาเป็นแบบนี้จากนั้นหลักต่อไปถักซ้ำๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะถักโซ่1 ครั้งพันเข็มข้าม1 หลักมาถักพอ1 คอ1 ครั้งโซ่1 ครั้งข้าม1 หลักมาถักพอ1 ข้อหรือ F 1 ครั้งนะคะถักซ้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะเมื่อถักมาจนครบรอบแล้วนะคะหลักสุดท้ายจะไม่ลงตัวนะคะถักโซ่1 ครั้งแล้วข้าม1 หลักจะเป็นหลักที่มาชิดอยู่กับหลักแรกซึ่งเป็นหลักโซ่3นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้ไม่ต้องถักโซ่1 ครั้งให้เชื่อมติดแถวได้เลยนะคะเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มผ่านโซ่ที่2ของหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงแบบนี้เลยนะคะก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นในแถวนี้จะเริ่มต้นถักเป็นตัวลายควักธรรมดาอีก1 รอบลายเหมือนแถวข้างล่างนี้นะคะถักล็อก1 ครั้งจากนั้นถักควักธรรมดาโดยการแทงเข็มผ่าน2 เส้นบนหลักของโซ่นะคะ2 เส้นแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมมาถักควักธรรมดาค่ะหรือเรียกว่าเป็นการถักลาย X นั่นเองนะคะลายที่เป็นโซ่ก็แทงเข็มผ่าน2 เส้นส่วนบนลาย F หรือพอ1 คอก็แทงเข็มลงบนหลักเลยซึ่งจะผ่าน2 เส้นอยู่แล้วนะคะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะเมื่อถักควักธรรมดาวนมาจนครบรอบแถวงานก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปนะคะจบแถวที่5แล้วขึ้นแถวที่6เราจะเริ่มต้นถักตัวลายกะหรี่ปั๊บแล้วนะคะแทงเข็มถักควักธรรมดาลงไปบนหลักแรกแล้วถักโซ่ต่อขึ้นไป3 ครั้งนะคะขอโทษนะคะถักโซ่ขึ้นไป2 ครั้งก็มีความสูงเท่ากับ F แล้วเพราะว่ามีหลักของควักธรรมดาหลักแรกด้วยนะคะจากนั้นให้เราใช้วิธีผูกที่ปลายเข็มบริเวณนี้10 ครั้งเพื่อทำตัวลายกะหรี่ปั๊บนะคะให้เราจับไหมแล้วคล้องแบบนี้นะคะคล้องให้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงพอประมาณนะคะไม่ต้องดึงแน่นไปหรือไม่ต้องดึงหลวมไปนะคะดึงพอประมาณแบบนี้นับเป็น1นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9
10นะคะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่ให้พยายามดึงให้ทุกห่วงมีน้ำหนักมือที่เสมอกันนะคะตัวกะหรี่ปั๊บจะได้ออกมาสวยนะคะต่อไปวิธีการถอดเข็มออกจากตัวลายนะคะให้เราข้ามมา2ช่อง1 2แล้วมาถักลงที่ช่องที่3นะคะเกี่ยวไหมนะคะจับงานให้ออกมาลักษณะนี้นะคะแล้วเกี่ยวไหมดึงมาลอดทุกห่วงนะคะใช้นิ้วโป้งประคองไว้กับนิ้วกลางนะคะคนละฝั่งเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นก็จัดตัวลายกลีบปั๊บให้สวยงามเข้าที่นะคะแล้วถักล็อก1ครั้งจากนั้นที่เราข้ามไป2หลักให้พันเข็มแล้วถัก F ลงไปหลักละ1ครั้งนะคะแบบนี้นะคะหรืออีก1หลักนะคะก็เสร็จ1ช่วงลายนะคะดังนั้น1ช่วงลายเราจะมี3หลัก1 2 3นะคะจากนั้นก็ทำซ้ำในรูปแบบเดิมเลยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะจากนั้นก็ข้ามไป1 2ไปถักลงที่หลักที่3นะคะแบบนี้นะคะแล้วค่อยๆถอดเข็มแบบนี้นะคะถ้าใครถอดหรือหลุดก็ให้พยายามลองใหม่ค่อยๆลงน้ำหนักมือที่เหมาะกับเรานะคะถัก F ลงไปใน2หลักที่เราข้ามไปนะคะถัก F ลงไปหลักละ1ครั้งนะคะเดี๋ยวถักให้ดูอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10จากนั้นข้ามไป1 2ไปถักลงหลักที่3เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงถักล็อกถัก F ใน2ช่องที่ข้ามไปนะคะจัดทรงนะคะก็จะออกมาลักษณะตัวลายเป็นแบบนี้นะคะเราก็ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวถักมาถึงฝั่งนี้นะคะถึงจุดเริ่มต้นเลยเดี๋ยวขอข้ามคลิปไปเจอกันเมื่อถักจบแถวแล้วเพื่อความกระชับของเนื้อหาของคลิปนะคะเมื่อถักมาจนจบแถวแล้วนะคะที่ตัวลายกะหรี่ปั๊บลายสุดท้ายจะเหลือช่องว่างตรงนี้แค่1หลักไม่เป็นไรนะคะก็ข้ามมา1หลักแล้วมาถักควักธรรมดาลงนะคะจากนั้นก็ถัก F ลงในหลักเดียว2ครั้งเลยนะคะถักลงในหลักเดิมเลยนะคะจากนั้นก็เชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มลงที่โซ่ที่2เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยนะคะแท
ถวนี้เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะถักด้วยลายควักธรรมดาวนไป1 รอบนะคะขึ้นต้นให้ถักโซ่1 ครั้งแล้วถักควักธรรมดาแทงเข็มบนตัวลายกะหรี่ปั๊บตรงนี้นะคะ1บน F 2 3 1ช่วงลายจะถักควักธรรมดา3 ครั้งนะคะบนตัวลายกะหรี่ปั๊บเป็นครั้งที่1บน F ครั้งที่2บน F ครั้งที่3แบบนี้นะคะก็ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะเมื่อถักจบแถวที่7ซึ่งเป็นแถวควักธรรมดาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการถักที่ซ้ำกันนะคะให้ถักวนในรูปแบบเดียวกันของแถวที่4ที่5ที่6ที่7ถักซ้ำขึ้นไปแบบนี้จนได้ขนาดของกระเป๋าสูงตามที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวจะถักให้ดูต่อไปเป็นการถักแถวที่8ก็จะถักซ้ำในรูปแบบนี้นะคะขึ้นต้นแถวใหม่ก็ให้เราทำเหมือนเดิมกับตำแหน่งนี้นะคะ1 2 3แล้วก็มีโซ่ขั้น1 ครั้งเป็นโซ่ครั้งที่4นะคะข้ามไป1 หลักแล้วมาถัก F ลงหลักที่2 1 ครั้งแบบนี้นะคะถักโซ่1 ครั้งแล้วข้าม1 หลักมาถัก F 1 ครั้งค่ะถักโซ่1 ครั้งข้าม1 หลักมาถัก F 1 ครั้งถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ซ้ำกันกับแถวที่4แล้วนะคะต่อไปเราก็จะถักในรูปแบบแถวที่5แถวที่6แถวที่7ถักแบบนี้ขึ้นไปสูงเลยนะคะก็เป็นขั้นตอนที่ซ้ำๆกันเดี๋ยวจะขออนุญาตข้ามคลิปตรงส่วนนี้ไปนะคะเนื่องจากเป็นขั้นตอนที่ซ้ำกันเนาะเดี๋ยวขอตัดตอนจบไปเป็นคลิปที่2แล้วกันนะคะไปเจอกันในคลิปที่2ค่ะ